สชเหมือนจะเป็นองค์กรที่ถ้าใครพูดถึงจะเห็นถ้าเห็นโลโก้เป็นครุฑแล้วก็มีแตรงอนอยู่ข้างล่างครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นราชการแต่จริงๆกสชครับเป็นองค์กรอิสระนะครับองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระแล้วก็ทำหน้าที่ในเชิงนโยบายด้วยทำหน้าที่ในเชิงการกำกับดูแลด้วยครับคราวนี้การทำหน้าที่ในการกำกับดูแลมันก็จะมีแบบลักษณะของการจัดสรรคลื่นความถี่การออกใบอนุญาตแล้วก็การกำกับดูแลในมิติเชิงกฎหมายนู่นนั่นนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆคนอาจจะแบบไม่ทราบว่ากสทช.จริงๆมีมุมของการสนับสนุนส่งเสริมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็การคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งเป็นงานสำคัญงานหนึ่งของกสทช.ที่เกิดขึ้นนะครับเราก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคซึ่งเครือข่ายผู้บริโภคก็มีความหลากหลายในแต่ละพื้นที่ก็จะมีเครือข่ายผู้บริโภคที่มีความต่างกันนะครับแล้วก็สิ่งที่กสทช.ไปเจอนะครับตอนนั้นก็คือกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองนี่แหละที่เข้ามาคุยกับเราจริงๆมีอีกหลายกลุ่มนะครับกลุ่มคนพิการกลุ่ม LGBTQ+ อะไรประมาณนี้นะครับก็เข้ามาคุยกับเรากลุ่มเด็กเยาวชนกลุ่มผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาคุยกับเราแล้วก็ทำงานในมิติของการไปดูการทำงานของสื่อนะครับการทำงานของสื่อเนี่ยบางทีก็จะมีสื่อที่ทำให้เกิดการละเมิดหรือว่าทำให้เกิดการเหมารวมให้เกิดความเข้าใจผิดในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเช่นที่เราเจอมาในช่วงแบบ10 ปีที่ผ่านมาก็คือกลุ่มหลายๆกลุ่มของชาติพันธุ์ทำคล้ายๆวัฒนธรรมของตัวเองแล้วก็ปลูกพืชแล้วก็เผาไปแล้วก็ทำให้เกิดเป็นมลพิษทำให้เป็นการทำลายป่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นความเข้าใจผิดแล้วก็สร้างการเหมารวมด้วยการพูดว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้เป็นคนทำแบบนี้ซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงแล้วก็ทำงานในมิติของการละเมิดแล้วก็การสร้างความเข้าใจผิดนั้นๆนะครับทีนี้การทำงานนั้นก็คือกสช.ไม่ได้ทำงานด้วยตัวเองก็ทำงานกับกลุ่มพี่ๆชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองนี่แหละในพิธีเดียวกันความหลากหลายในกลุ่มอื่นๆเราก็ทำงานกับกลุ่มคนพิการกับกลุ่ม LGBTQ แล้วก็ทำในลักษณะเดียวกันนี่แหละนะครับสื่อเองเราก็มีการสื่อสารกับสื่อกับคนทำงานของสื่อที่เป็นผู้รับใบอนุญาตกับเราเป็นผู้ที่กสทช.กำกับดูแลแล้วผมมองว่าในช่วงหลังๆเนี่ยครับการละเมิดแบบนี้การเหมารวมแบบนี้มันถูกทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าหมดไปใช่ไหมครับอาจารย์ชีแต่ว่ามันเกิดความเข้าใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงที่2เนี่ยกสทช.ก็หันมาให้ความสนใจกับเรื่องของสิทธิในการเข้าถึงและการมีพื้นที่ในสื่อนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะพูดถึงหลักสำคัญของคลื่นความถี่มันเป็นคลื่นความถี่ที่ใช้ประโยชน์ที่มันเป็นทรัพยากรของชาติแล้วก็ใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆใช้ประโยชน์สาธารณะอื่นๆไม่ว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงการสร้างความเข้าใจของคนในสังคมเราจะใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เราจะใช้คำว่าอะไรก็ตามนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่กสทช.ทำก็คือต้องใช้ประโยชน์ทำให้ทรัพยากรสื่อสารของชาติเนี่ยคลื่นความถี่เนี่ยซึ่งกสทช.กำกับดูแลอยู่เนี่ยจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ยทำให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับโดยที่จริงๆกสทช.ก็มีกลไกหลายๆอย่างกลไกทางกฎหมายเป็นแบบหนึ่งกลไกในมิติของการส่งเสริมมีกองทุนวิจัยพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือว่ากทพส.ซึ่งรายการนี้ก็คือได้รับทุนจากกทพส.เนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นเนื้อหาที่ควรส่งเสริมก็คือสร้างความเข้าใจของคนในสังคมกับสังคมที่มีความหลากหลายตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่มีความยึดโยงมาแล้วก็เรียกว่าในปี64นะครับที่เริ่มต้นตั้งต้นของการทำโครงการนี้ก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าต้องได้รับความขอบคุณจากท่านกสทช.ที่ดูแลเรื่องนโยบายแล้วก็ดูแลในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนนะครับที่ให้นโยบายกับสำนักงานกสทช.ในการที่จะเขียนโครงการขึ้นมาเพื่อสนับสนุนรายการที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนแล้วก็สังคมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เลยเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็คุยกันตั้งแต่ต้นว่าสิ่งที่กสทช.วางไว้เป็นยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ตรงกันมากๆครับก็คือพี่นกเกิดจากกระบวนการในการที่จะให้งานเชิงวิชาการกับงานของคนที่เป็นเจ้าของเรื่องมาเจอกันแล้วก็มาถ่ายทอดออกมาเป็นรายการซึ่งก็ตรงกับวิธีคิดของเราของกสทช.ซึ่งกสทช.อย่างที่เรียนไปว่าเราคงไม่ได้ทำงานด้วยตัวเองแล้วเราก็คิดเองเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้แบบนี้แล้วพี่นกก็ไปทำเรื่องนี้สิแต่ว่าในเรื่องเนื้อหารายละเอียดนั้นเกิดจากกระบวนการที่พี่นกเชื่อมโยงมันก็เป็นจุดที่เราเกิดกระบวนการการแลกเปลี่ยนแล้วก็เกิดกระบวนการในการที่จะมีส่วนร่วมจริงๆนะครับแล้วก็
ขอเอ่ยชื่อกรรมการทั้งอีก2ท่านได้ไหมครับ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็เกิดกระบวนการเรียนรู้กับเราจริงๆนะครับซึ่งก็จะมีอาจารย์รวิวัลย์ทรัพย์อินทร์นะครับก็ท่านก็ทำในเรื่องสื่อมาแล้วก็ทำเรื่องกระบวนการเชิงสังคมนวัตกรรมเชิงสังคมต่างๆนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่สุทธิศักดิ์ปานโพนะครับพี่หน่อยเนี่ยก็เป็นนักเขียนนักแปลเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ของชาติพันธุ์ในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในกระบวนการที่ทุกคนมาทำงานร่วมกันผมอยากให้ทุกคนน่ะดูรายการนี้ดูสารคดีชุดนี้เราดูแล้วเราจะอิ่มเอมใจแล้วเราจะรู้สึกว่าความหลากหลายเนี่ยมันเป็นอย่างที่อาจารย์ชี้บอกมันคือความสวยงามนะมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะทำลายความมั่นคงหรือมันจะทำลายอะไรก็ตามครับมันคือความเข้าใจซึ่งกันและกันอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ติดตามนะครับ